คำว่าเพนทากอนหมายถึงรูปทรงห้าเหลี่ยมห้ามุมในทางคณิตศาสตร์แต่ถ้าพูดถึงเดอะเพนทากอนมันจะหมายถึงกระทรวงกลาโหมและความเป็นผู้นำในด้านการทหารของสหรัฐอเมริกาเพราะมันคืออาคารรูปทรงห้าเหลี่ยมที่เป็นเหมือนหัวใจของกองทัพสหรัฐทุกการสั่งการและความเคลื่อนไหวทางการทหารที่ออกมาจากที่นี่ล้วนเป็นระดับสั่นสะเทือนโลกวันนี้ตามเราไปรู้จักกันกับ7เรื่องจริงเพนทากอนกล่องดวงใจของสหรัฐ1. สร้างเหมือนเสกไม่ถึงปีเข้าทำงานได้เพนทากอนเป็นอาคารสำนักงานใหญ่ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐมันถูกสร้างขึ้นมาอย่างเร่งด่วนในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เพราะมีพื้นที่สำนักงานไม่เพียงพอสำหรับบุคลากรทางการทหารหลายพันคนที่หลั่งไหลเข้ามาในวอชิงตันหลังจากที่ญี่ปุ่นถล่มอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ในฮาวายมีความเร่งรีบขนาดที่การก่อสร้างในส่วนต่างๆของอาคารเริ่มก่อนพิมพ์เขียวและเอกสารการออกแบบอื่นๆจะเสร็จสิ้นเสียอีกถึงแม้ว่าจะใช้สถาปนิกกว่า 1,000 คนช่วยกันออกแบบก็ตามทีระหว่างการก่อสร้างมีการเปลี่ยนกะหลายครั้งตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อทำให้งานเสร็จไวที่สุดและเพียง 8 เดือนหลังจากการเทคอนกรีตชุดแรกพนักงานก็ย้ายเข้ามาได้เนื่องจากมีการก่อสร้างเป็นส่วนๆและเมื่อสร้างเสร็จเพนทากอนก็ได้กลายเป็นอาคารสำนักงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้นมีพนักงานทหารและพลเรือนประมาณ 23,000 คนและเจ้าหน้าที่สนับสนุนที่ไม่ใช่ฝ่ายป้องกันอีก 3,000 คนทำงานในเพนทากอนการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 15 มกราคม ปี 1943 โดยใช้เวลาเพียง 16 เดือนและความเร็วในการก่อสร้างก็ต้องแลกมาด้วยเงินงบประมาณที่บานปลายจากที่ตั้งงบประมาณไว้ที่ 35 ล้านดอลลาร์แต่ค่าใช้จ่ายสุดท้ายพุ่งสูงขึ้นไปอยู่ที่ 63 ล้านดอลลาร์หรือมากกว่า 900 ล้านดอลลาร์ในค่าเงินปัจจุบันส่วนสาเหตุที่ต้องเป็นตึกทรงเตี้ยก็เนื่องจากสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเกิดขึ้น2ปีก่อนการก่อสร้างทำให้ขาดแคลนวัสดุก่อสร้างโดยเฉพาะเหล็กเพนทากอนจึงถูกออกแบบให้ไม่สูงมากและมีคอนกรีตเป็นวัสดุหลัก 2. กว้างและใหญ่มากเพนทากอนมีพื้นที่ประมาณ 600,000 กว่าตารางเมตรหรือมากเป็น2เท่าของตึก Empire State พลาซ่ากลางขนาด 12.65 ไร่มี5ชั้นเหนือพื้นดินและชั้นใต้ดิน2ชั้นมีทางเดินแบบวงแหวนต่อกันในแต่ละชั้นรวมทั้งหมด 28.2 กิโลเมตรซึ่งอาจช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าทำไมในช่วงปีแรกๆก่อนที่จะมีโทรศัพท์อยู่ที่โต๊ะและก่อนอีเมลผู้ส่งสารบางคนต้องใช้โรลเลอร์สเกตไปตามโถงทางเดินเพราะลิฟต์โดยสารเพียงตัวเดียวในเพนทากอนนั้นสงวนไว้สำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงและแขกต่อมาก็มีการปรับปรุงอาคารอย่างต่อเนื่องจนล่าสุดปี 2011 มีลิฟต์โดยสารมากถึง 70 ตัวส่วนทางลาดยาวเพื่อเคลื่อนที่ไปมาระหว่างชั้นต่างๆก่อนมีลิฟต์ก็ยังคงอยู่มีการติดตั้งระบบสปริงเกอร์ใหม่โครงสร้างเสริมและหน้าต่างที่ทนต่อแรงระเบิดหลังเหตุการณ์ในวันๆและเป็นเรื่องบังเอิญนะครับที่ผู้ก่อการร้ายขับเครื่องบินชนเพนทากอนในวันที่ 11 กันยายน ปี 2001 เป็นเวลา 60 ปีพอดีนับจากการตอกเสาเข็มเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปี 1941 3. ทำไมถึงเป็นรูปห้าเหลี่ยมดินแดนที่เพนทากอนได้รับการวางแผนว่าจะไปตั้งในครั้งแรกนั้นล้อมรอบด้วยถนนทั้ง5ด้านดังนั้นสถาปนิกจึงออกแบบอาคาร5ด้านต่อมาประธานาธิบดีแฟรงกลิน รูสเวลต์กังวลว่าการวางอาคารไว้ที่ตำแหน่งนั้นจะขัดขวางมุมมองของวอชิงตันจากสุสานอาริงตันที่อยู่ใกล้เคียงดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะย้ายไปยังตำแหน่งซึ่งเป็นที่อยู่ปัจจุบันแต่ว่ายังคงการออกแบบ5ด้านไว้เนื่องจากการวางแผนก้าวหน้าไปไกลจนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นอกจากนี้ประธานาธิบดีรูสเวลต์ยังชอบรูปทรงการออกแบบเพราะไม่เคยมีที่ไหนทำแบบนี้มาก่อนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษารูปทรงอาคารห้าเหลี่ยมนี้ไว้นอกจากจะแปลกและสวยงามแล้วรูปทรงห้าเหลี่ยมยังสร้างระยะเดินภายในให้สั้นลงซึ่งน้อยกว่าในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 30-50% ตามที่สถาปนิกคำนวณเช่นเดียวกับวงกลมแต่เส้นและผนังของมันจะตรงดังนั้นจึงสร้างได้ง่ายกว่ามากในทางทฤษฎีจะใช้เวลาไม่เกิน6นาทีในการเดินระหว่างจุด2จุดใดๆในอาคารและยังได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเอื้อต่อการใช้พื้นที่และสาธารณูปโภคอย่างเหมาะสมเช่นไฟฟ้าและประปา 4. คิดไม่ออกบอกโกรฟพลเอกเลสลีย์โกรฟ
เจ้าหน้าที่นายทหารช่างกลที่จบการศึกษาจากเวสต์พอยต์ได้รับแต่งตั้งให้สร้างเพนทากอนในเดือนสิงหาคมปี 1941 และต่อมาในเดือนกันยายนปี 1942 ก็ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการแมนฮัตตันซึ่งเขามีส่วนร่วมในทุกแง่มุมของการพัฒนาระเบิดปรมาณูรวมถึงเลือกสถานที่สำหรับการวิจัยและการผลิตก่อนได้รับมอบหมายโกรฟรับผิดชอบการก่อสร้างกองทัพบกทั้งหมดในประเทศในช่วงการระดมพลสำหรับสงครามโลกครั้งที่2โครงการทั้งหลายรวมถึงการสร้างค่ายพักคลังน้ำมันฐานทัพอากาศโรงงานอาวุธยุทโธปกรณ์โรงพยาบาลโรงงานเครื่องบินโกรฟนั้นดูแลคนงานนับล้านและใช้เงิน $8,000 ล้านในการก่อสร้างกองทัพบกได้อย่างไม่มีที่ติประวัติการจัดการงานที่เด่นชัดข้อนี้นี่เองที่ทำให้เขาเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลในการเป็นผู้นำโครงการแมนฮัตตันรวมถึงเพนทากอน 5. ห้องลับและห้องที่มากเกินพอดีในเพนทากอนเนื่องจากเจ้าหน้าที่บางคนต้องอยู่ที่เพนทากอนตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนบางครั้งหลายวันโดยไม่ได้กลับบ้านโกรฟจึงสั่งให้ผู้รับเหมาของเพนทากอนสร้างอพาร์ตเมนต์ลับเล็กๆที่ไม่มีหน้าต่างระหว่างกำแพงของแผนกสัมภาวุธสำหรับเขาและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆของเขาได้ใช้เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำและกลับไปทำงานแต่ต่อมาก็ถูกรื้อถอนออกไปในที่สุดส่วนที่ยังมีอยู่และเกินความต้องการใช้งานก็คือห้องน้ำเพราะในช่วงศตวรรษที่ 20 ยังคงมีการแบ่งแยกทางเชื้อชาติในสหรัฐหลายๆรัฐมีการแบ่งแยกสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการแยกชาวแอฟริกันอเมริกันออกจากคนผิวขาวและที่เพนทากอนเองก็เกือบจะแยกห้องน้ำและพื้นที่รับประทานอาหารออกจากกันแต่ประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ได้สั่งห้ามการเลือกปฏิบัติในเรื่องเชื้อชาติศาสนาสีผิวหรือชาติกำเนิดในการป้องกันประเทศแต่ด้วยการก่อสร้างได้เริ่มไปแล้วทำให้เพนทากอนนั้นมีห้องน้ำมากกว่าที่จำเป็นถึง2เท่า 6. รู้จักกับ Ground Zero ของเพนทากอนโดยทั่วไปคำว่า Ground Zero และ Surface Zero ใช้กับแผ่นดินไหวโรคระบาดและภัยพิบัติอื่นๆเพื่อระบุจุดที่เกิดความเสียหายหรือการทำลายล้างที่รุนแรงที่สุดในส่วนที่เกี่ยวกับการระเบิดของนิวเคลียร์และระเบิดขนาดใหญ่อื่นๆGround Zero คือจุดบนพื้นผิวโลกที่ใกล้กับการระเบิดนิวเคลียร์ที่สุดในช่วงสงครามเย็นเพนทากอนตกเป็นเป้าหมายหลักของการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์จากทางโซเวียตมีข่าวว่าขีปนาวุธรัสเซียมากกว่า2ลูกมุ่งเป้าไปยังพื้นที่เปิดโล่งใจกลางเพนทากอนเพราะดาวเทียมของสหภาพโซเวียตได้จับตาดูจุดนี้อย่างใกล้ชิดและพบกลุ่มทหารอเมริกันระดับสูงรวมตัวกันอยู่ที่นั่นทุกวันในตอนเที่ยงและคิดว่าพวกเขากำลังประชุมกันเพื่อวางแผนการทำสงครามแต่ความจริงแล้วอาคารตรงกลางนั้นเป็นเพียงร้านขายฮอทดอกซึ่งต่อมาได้รับฉายาว่าคาเฟ่กราวซีโร่และการที่มีคนไปรวมตัวอยู่เยอะก็เพียงแค่ไปกินอาหารเท่านั้นแต่มันก็เป็นแค่ข่าวลือจริงอยู่ว่าเพนทากอนเป็นเป้าหมายการโจมตีของโซเวียตแต่ความคิดที่ว่าพวกเขาสับสนระหว่างร้านฮอทดอกกับสถานที่นัดพบลับนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเชื่อว่ามีสายลับคอมมิวนิสต์เดินเตร่และตรวจตาอาคารอย่างมากมายตลอดช่วงทศวรรษที่ 1950 และทุกคนตั้งแต่นายพล4 ดาวไปจนถึงเด็กอายุ 15 ปีก็สามารถเข้าไปในเพนทากอนได้ร้านขายฮอทดอกอันโด่งดังถูกรื้อทิ้งในปี 2006 และแทนที่ด้วยศูนย์อาหารที่ทันสมัยกว่าแต่ว่าคาเฟ่กราวซีโร่นั้นก็ยังคงอยู่ในความทรงจำและกลายเป็นเรื่องเล่ายอดฮิตของมัคคุเทศก์ประจำเพนทากอนตลอดไป 7. เพนทากอนกับแผ่นฟิล์มเพนทากอนมีส่วนร่วมในการสนับสนุนภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาตั้งแต่เริ่มสร้างภาพยนตร์ในช่วงทศวรรษที่ 1920 เนื่องจากสเปเชียลเอฟเฟคค่อนข้างจำกัดในช่วงศตวรรษที่ 20 และทีมผู้สร้างก็ต้องการสร้างหนังสงครามที่สามารถผลิตภาพยนตร์ที่มีฉากทางการทหารราคาแพงด้วยราคาเพียงไม่กี่ล้านดอลลาร์ส่วนเพนทากอนก็คิดว่าถ้าหากผลิตภาพยนตร์สงครามมันต้องช่วยในแง่ของการคิดบวกต่อการพยายามกำจัดนาซีซึ่งเป็นการต่อรองที่ยอดเยี่ยมจากฮอลลีวูดการตัดสินใจว่าจะสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องใดหรือไม่สนับสนุนนั้นเกิดขึ้นในสำนักงานขนาดเล็กภายในเพนทากอนและมีการอ่านสคริปต์การแสดงความคิดเห็นมีการเสนอแนะและการอ่านสคริปต์ที่แก้ไขซ้ำแล้วซ้ำอีกภาพยนตร์ที่แสดงภาพทหารในแง่บวกมักจะได้รับไฟเขียวในขณะที่ภาพยนตร์ที่วิจารณ์การทหารหรือสงครามที่ต่อสู้กันนั้นไม่น่าแปลกใจที่จะโดนหมางเมินภาพยนตร์หลายเรื่องมีการร่วมผลิตกับกองทัพที่นำแสดงโดย Navy SEAL ในชีวิตจริงไม่น่าแปลกใจที่เพนทากอนเป็นแฟนตัวยงของภาพยนตร์เหล่านี้
เนื่องจากมีการพรรณนาในเชิงบวกเกี่ยวกับกองทัพมีรายงานว่าการเกณฑ์ทหารของกองทัพเรือเพิ่มขึ้น 400% หลังจากที่หนังท็อปกันออกฉายครั้งแรกหรืออย่างภาพยนตร์ Black Hawk Down ก็ได้กองทัพสหรัฐสนับสนุนอย่างออกหน้าออกตาโดยพวกเขาไม่เพียงแต่จัดหาอาวุธและยานพาหนะทั้งหมดสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ยังจัดหากองทหารเรนเจอร์ในชีวิตจริงเพื่อฝึกฝนและให้คำแนะนำแก่ผู้สร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับกองทหารเรนเจอร์ที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนในสมรภูมิโมกาดิชูในโซมาเลียแต่บางครั้งการตัดสินใจว่าจะสนับสนุนภาพยนตร์หรือไม่ก็ไม่ชัดเจนนักภาพยนตร์ทุกเรื่องในแฟรนไชส์ไอรอนแมนได้รับการสนับสนุนทางทหารทั้งที่เหล่าอเวนเจอร์นั้นถูกมองว่าเกินจริงและไม่ฉลาดเกินไปในการรบมีรายงานด้วยว่าเพนทากอนมีปัญหากับการใช้หน่วยซีลในภาพยนตร์อเวนเจอร์ซึ่งเป็นองค์การกึ่งทหารที่มีจุดประสงค์ที่คลุมเครือว่าอาจมีการร่วมมือกับต่างชาติแต่เรื่อง ID4 ที่เกี่ยวกับทหารสู้กับมนุษย์ต่างดาวกลับโดนปฏิเสธเพราะในหนังนั้นมีตัวละครนักบินของกองทัพเรือกำลังออกเดทกับนักเต้นระบำเปลื้องผ้าซึ่งถือว่าไม่สอดคล้องกับจริยธรรมทางการทหารที่น่าสนใจคือการสนับสนุนการสร้างภาพยนตร์ของเพนทากอนมีแนวโน้มว่าจะกำหนดประเภทของภาพยนตร์ที่เราได้รับตลอดครึ่งแรกของศตวรรษที่ 20เงินอุดหนุนจากเพนทากอนสำหรับผู้สร้างภาพยนตร์นั้นช่วยหล่อหลอมบางส่วนของวัฒนธรรมอเมริกันได้เป็นอย่างดีและนี่คือเพนทากอนในมุมต่างๆเบื้องหลังความแข็งแกร่งระดับโลกที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ